วันอาสาฬหบูชาวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือน8ก่อนปุริมพรรษา1 วันเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาคือเทศกันแรกชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตรโปรดพระปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตานมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีในปีแรกที่ทรงตรัสรู้และเพราะผลของพระธรรมเทศนากันนี้เป็นเหตุให้พระอัญญาโกฏัญญาในจำนวนพระปัญจวัคคีย์ทั้ง5ได้ธรรมจักษุโสดาปฏิมัคคหรือโสดาปฏิมัคคญาณคือญาณที่ทำให้สำเร็จเป็นโสดาบันดวงตาเห็นธรรมคือปัญญารู้เห็นความจริงว่าสิ่งใดก็ตามมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาแล้วขอบรรพชาอุปสมบทต่อพระองค์เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกของพระพุทธศาสนาและทำให้พระรัตนตรัยครบองค์3คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในเมื่อวันนี้ของทุกๆปีเวียนมาถึงพุทธศาสนิกชนจึงนิยมทำการบูชาเป็นพิเศษและพุทธศาสนิกชนในที่บางแห่งยังตั้งชื่อวันอาสาฬหบูชานี้ว่าวันพระสงฆ์ก็มีอาสาฬหะคือเดือน8อาสาฬหบูชาคือการบูชาพระในวันเพ็ญเดือน8ความสำคัญของวันเพ็ญเดือน8นี้มีอยู่อย่างไรจะได้นำพุทธประวัติตอนหนึ่งมาเล่าต่อไปนี้นับแต่วันที่สมเด็จพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้คือในวันเพ็ญเดือน6พระองค์เสวยวิมุตติสุขในบริเวณโพธิมันนั้นตลอด7 สัปดาห์คือสัปดาห์ที่1ทรงประทับอยู่ที่ควงไม้อสัตถะอันเป็นไม้มหาโพธิ์เพราะเป็นที่ตรัสรู้ทรงใช้เวลาพิจารณาปฏิจจสมุปบาททำทบทวนอยู่ตลอด7 วันสัปดาห์ที่2เสด็จไปทางทิศอีสานของต้นโพธิ์ประทับยืนกลางแจ้งเพ่งดูไม้มหาโพธิ์โดยไม่กระพริบพระเนตรอยู่ในที่แห่งเดียวตลอด7 วันที่ประทับยืนนั้นปรากฏเรียกในภายหลังว่าอนิสิมสเจดีย์สัปดาห์ที่3เสด็จไปประทับอยู่ในที่กึ่งกลางระหว่างอานิมิสเจดีย์กับต้นมหาโพธิ์แล้วทรงจงกรมอยู่หน้าที่ตรงนั้นตลอด7 วันซึ่งต่อมาเรียกที่ตรงนั้นว่าจงกรมเจดีย์สัปดาห์ที่4เสด็จไปทางทิศพายัพของต้นมหาโพธิ์ประทับนั่งขัดบัลลังก์พิจารณาพระอภิธรรมอยู่ตลอด7 วันที่ประทับขัดสมาธิเพชรโตมาเรียกว่ารัตนคราเจดีย์สัปดาห์ที่5เสด็จไปทางทิศบุรพาของต้นมหาโพธิ์ประทับที่ควงไม้ใสชื่ออาชาปารานิโคตอยู่ตลอด7 วันในระหว่างนั้นทรงแก้ปัญหาของพราหมณ์ผู้หนึ่งซึ่งทูลถามในเรื่องความเป็นพราหมณ์สัปดาห์ที่6เสด็จไปทางทิศอาคเนย์ของต้นมหาโพธิ์ประทับที่ควงไม้จิกเสวยวิมุตติสุขอยู่ตลอด7 วันฝนตกพรำตลอดเวลาพญานาคมาวงกฏล้อมพระองค์และแผ่พังพานบังฝนให้พระองค์ทรงเปล่งพระอุทานสรรเสริญความสงัด
และความไม่เบียดเบียนกันว่าเป็นสุขในโลกสัปดาห์ที่7เสด็จย้ายสถานที่ไปทางทิศใต้ของต้นมหาโพธิ์ประทับที่ควงไม้เกศสวยพิมุติสุขอยู่ตลอด7 วันมีพาณิชย์2 คนชื่อตปุษะและพันลิกาเดินทางจากอุกราชนบทมาถึงที่นั้นได้เห็นพระพุทธองค์ประทับอยู่จึงนำข้าวสตูผงข้าวสตูก้อนซึ่งเป็นเสบียงกลางของตนเข้าไปถวายพระองค์ทรงรับเสวยเสร็จแล้ว2 พาณิชย์ก็ประกาศตนเป็นอุบาสกนับเป็นอุบาสกคู่แรกในประวัติการทรงพิจารณาสัตว์โลกเมื่อล่วงสัปดาห์ที่7แล้วพระองค์เสด็จกลับมาประทับที่ควงไม้ไสชื่ออาชาปารานิโคตอีกทรงคำนึงว่าธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นี้ลึกซึ้งมากยากที่สัตว์อื่นจะรู้ตามจึงท้อพระทัยที่จะสอนสัตว์แต่อาศัยพระกรุณาเป็นที่ตั้งทรงเล็งเห็นว่าโลกนี้ผู้ที่พอจะรู้ตามได้ก็คงมีตอนนี้แสดงถึงบุคคล4 เหล่าเรียบกับดอกบัว4 ประเภทคือ 1. อุคติตันยูได้แก่ผู้ที่มีอุปนิสัยสามารถรู้ธรรมวิเศษได้ทันทีทันใดในขณะที่มีผู้สอนสั่งสอนเปรียบเทียบเหมือนดอกบัวที่โผล่ขึ้นพ้นน้ำแล้วพร้อมที่จะบานในเมื่อได้รับแสงพระอาทิตย์ในวันนั้น 2. วิปจิตันยูได้แก่ผู้ที่สามารถจะรู้ธรรมวิเศษได้ต่อเมื่อท่านขยายความย่อให้พิสดารออกไปเปรียบเหมือนดอกบัวที่ตั้งอยู่เสมอระดับน้ำจากบานในวันรุ่งขึ้น 3. เนยยะได้แก่ผู้ที่ภาคเพียรพยายามฟังคิดถามท่องอยู่เสมอไม่ทอดทิ้งจึงได้รู้ธรรมวิเศษเปรียบเหมือนดอกบัวที่ยังไม่โผล่ขึ้นจากน้ำได้รับการหล่อเลี้ยงจากน้ำแต่จะโผล่แล้วบานขึ้นในวันต่อไป 4. ปาทาปรมะได้แก่ผู้ที่แม้ฟังคิดถามท่องแล้วก็ไม่สามารถรู้ธรรมวิเศษได้เปรียบเหมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำติดกับเปลือกตมลังแต่จะเป็นภักษาอาหารแห่งปลาและเต่าเมื่อเล็งเห็นเหตุการณ์นี้จึงตกลงพระทัยจะสอนทรงนึกถึงผู้ที่ควรโปรดก่อนคืออาลาลดาบทกับอุทกาดาบทท่านทั้งหลายเหล่านี้ก็หาบุญไม่เสียแล้วจะมีอยู่ก็แต่ปัญจวัคคีย์จึงทรงตัดสินพระทัยว่าควรโปรดปัญจวัคคีย์ก่อนแล้วก็เสด็จออกเดินไปจากควงไม้ไสนั้นมุ่งพระพักตร์เสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสี การที่เสด็จเดินทางจากตำบลพระศรีมหาโพธิ์จนกระทั่งถึงกรุงพาราณสีเช่นนี้แสดงให้เห็นพระวิริยะอุตสาหะอันแรงกล้าเป็นการตั้งพระทัยแน่วแน่ที่จะประทานปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์เป็นพวกแรกอย่างแท้จริงพระพุทธองค์ก็เสด็จถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีอันเป็นที่อยู่แห่งปัญจวัคคีย์พอเสด็จเข้าราวป่าพวกปัญจวัคคีย์นั้นได้เห็นจึงนัดหมายกันว่าจะไม่ไหว้ไม่ลุกลับและไม่รับบาตรจีวรจะตั้งไว้ให้เพียงอาสนะเท่านั้นเพราะเข้าใจว่าพระองค์กลายเป็นคนมีความมักมาก
หมดความเพียรเสียแล้ว พอพระองค์เสด็จถึงต่างก็พูดกับพระองค์โดยไม่เคารพพระองค์พระองค์ตรัสห้ามและทรงบอกว่าพระองค์ตรัสรู้แล้วจะแสดงธรรมสั่งสอนให้ฟังพราหมณ์ทั้งห้าก็พากันคัดค้านลำเลิกด้วยถ้อยคำต่างๆที่สุดพระองค์จึงทรงแจงเตือนให้ลำลึกว่าพระองค์เคยกล่าวเช่นนี้มาในหนหลังบ้างหรือพราหมณ์ทั้งห้าระลึกได้ต่างก็สงบตั้งใจฟังธรรมทันทีค่ำวันนั้นพระองค์ประทับแรมอยู่กับพราหมณ์ทั้งห้ารุ่งขึ้นวันเพ็ญแห่งเดือนอาสาฬหะพระองค์ทรงเริ่มแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนับเป็นเทศนากันแรกโปรดปัญจวัคคีย์นั้นโดยใจความคือทรงยกที่สุดสองฝ่ายได้แก่การประกอบตนให้ลำบากด้วยการทรมานกายและการไม่ประกอบตนให้เพลิดเพลินในกามสุขทั้งสองนี้นับว่าเป็นของเลวทรามไม่ควรเสพเพราะทางสายกลางเท่านั้นเป็นข้อปฏิบัติที่สมควรแล้วทรงแสดงทางสายกลางคืออริยมรรค8ประการได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะดำริชอบ 3. สัมมาวาจาเจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะทำการงานชอบ 5. สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะเพียรชอบ 7. สัมมาสติระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิตั้งใจชอบสรุปด้วยอริยสัจสี่ได้แก่ 1. ทุกความไม่สบายกายไม่สบายใจ 2. สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ 3. นิโรธความดับทุกข์ 4. มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ชี้ให้เห็นโดยปริวรรคและอาการต่างๆว่าเมื่อรู้แล้วอาจยืนยันได้ว่าตรัสรู้โดยชอบถึงความหลุดพ้นและสุดชาติสุดภพแน่นอนขณะที่พระองค์แสดงธรรมนี้อยู่ท่านโกณฑัญญะได้ทรงญาณไปตามจนเกิดธรรมจักษุคือดวงตาเห็นธรรมขึ้นทางปัญญาพระองค์ทรงทราบจึงเปล่งอุทานว่าอัญญาสิอัญญาสิโกณฑัญญะรู้แล้วเพราะพระองค์ทรงอุทานนี้ภายหลังท่านโกณฑัญญะจึงได้นามใหม่ว่าอัญญาโกณฑัญญะแต่นั้นก็ทูลขอบรรพชาพระองค์ทรงประทานอนุญาตด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทานับเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระศาสนาที่บวชตามพระพุทธองค์ตามพุทธประวัติที่เล่ามานี้จะเห็นได้ว่าวันอาสาฬหบูชามีความสำคัญคือ 1. เป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนา 2. เป็นวันแรกที่พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรประกาศสัจธรรมอันเป็นองค์แห่งสัมมาสัมโพธิญาณ 3. เป็นวันที่พระอริยสงฆ์สาวกองค์แรกบังเกิดขึ้นในโลกคือพระอัญญาโกณฑัญญะได้รับประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาในวันนั้น 4. เป็นวันแรกที่บังเกิดพระสังฆรัตนะสมบูรณ์เป็นพระรัตนตรัยคือพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ
การถือปฏิบัติวันอาสาฬหบูชาในประเทศไทยพิธีวันอาสาฬหบูชาเริ่มกำหนดเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช 2501 โดยพระธรรมโคสาจารย์ครั้งดำรงตำแหน่งสังฆมนตรีช่วยว่าการองค์การศึกษาได้เสนอคณะสังฆมนตรีให้เพิ่มวันศาสนพิธีทำพุทธบูชาขึ้นอีกวันหนึ่งคือวันธรรมจักรหรือวันอาสาฬหบูชาด้วยเป็นวันที่คล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัฏนสูตรคณะสังฆมนตรีลงมติรับหลักการให้เพิ่มวันอาสาฬหบูชาและให้ถือเป็นหลักปฏิบัติในเวลาต่อมาโดยออกเป็นประกาศคณะสงฆ์เรื่องกำหนดวันสำคัญทางศาสนาเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2501 และในวันเดียวกันนั้นได้มีประกาศสำนักสังฆนายกกำหนดระเบียบปฏิบัติในพิธีอาสาฬหบูชาขึ้นไว้ให้วัดทุกวัดถือปฏิบัติทั่วกันกล่าวคือก่อนถึงวันอาสาฬหบูชา1 สัปดาห์ให้เจ้าอาวาสแจ้งแก่พระภิกษุสามเณรตลอดจนศิษย์วัดคนวัดช่วยกันปัดกวาดปูลาดอาสนะจัดตั้งเครื่องสักการะให้ประดับธงธรรมจักรรอบอุโบสถตลอดวันทั้งเวลาเช้าและเวลาบ่ายให้มีการฟังธรรมตามปกติเวลาค่ำให้ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกามาประชุมพร้อมกันที่หน้าพระอุโบสถหรือพระเจดีย์จุดธูปเทียนแล้วถือรวมกับดอกไม้ยืนประนมมือสำรวมจิตโดยพระสงฆ์ผู้เป็นประธานนำกล่าวคำบูชาจบแล้วทำประทักษิณครั้นแล้วให้ภิกษุสามเณรเข้าไปบูชาพระรัตนตรัยทำวัดค่ำแล้วสวดธรรมจักรกัปปวัฏนสูตรจบแล้วให้อุบาสกอุบาสิกาทำวัดค่ำต่อจากนั้นให้พระสังฆเถระแสดงพระธรรมเทศนาธรรมจักรกัปปวัฏนสูตรแล้วให้พระภิกษุสามเณรสวดธรรมจักรกัปปวัฏนสูตรทำนองโสรพัญญาเพื่อเจริญศรัทธาประสาทะของพุทธศาสนิกชนจบแล้วให้เป็นโอกาสของพุทธศาสนิกชนเจริญภาวนาไมยกุศลมีสวดมนต์สนทนาธรรมบำเพ็ญสมถะและวิปัสสนาเป็นต้นตามควรแก่อัธยาศัยให้ใช้เวลาทำพิธีอาสาฬหบูชาไม่เกินเวลา 24 น.และได้มีการทำพิธีอาสาฬหบูชาอย่างกว้างขวางนับแต่นั้นมาทางราชการได้มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีให้มีการชักธงชาติถวายเป็นพุทธบูชาในวันนี้ด้วยเมื่อวันอาสาฬหบูชาซึ่งตรงในวันเดียวกันได้เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งในรอบปีคือเวียนมาบรรจบในวันเพ็ญอาสาฬหบูชาเดือน 8ของไทยเราชาวพุทธทั่วโลกจึงประกอบพิธีสักการะบูชาการบำเพ็ญพิธีในวันอาสาฬหบูชาแบ่งออกเป็น3พิธีคือ 1. พิธีหลวงพระราชพิธี 2. พิธีราชพิธีของประชาชนทั่วไป 3. พิธีของสงฆ์คือพิธีที่พระสงฆ์ประกอบศาสนกิจเนื่องในวันสำคัญวันนี้การประกอบพิธีและบทสวดมนต์ในวันอาสาฬหบูชา
ก็ปฏิบัติเช่นเดียวกับการประกอบพิธีในวันวิสาขบูชา